วัสดีครับส่งงานติดตั้งหลังคาแคลิบอยรุ่น4 5ครับผมอันนี้เป็นกระบะ Toyota Vigo Cap ครับผมใส่หลังคาเป็นรุ่น4 5อันนี้ลูกค้าเข้ามารับโปรตรงสีครับผมโปรตรงสีสภาพสวยครับผมหลังคาเป็นสีดำเข้ากับตัวรถครับส่งสวยๆแบบนี้เลยร้านกับ Toyota Vigo Cap ครับผมตัวนี้เป็นตัวยกสูงตัว Velonerด้านท้ายก็จะมีลูกกุญแจล็อกให้เรียบร้อยครับผมด้านบนจะเป็นไฟเบรกสปอยเลอร์หลังเก่งครับส่วนระบบภายในติดตั้งสเต็ปเดิมครับผมไม่เจาะตัวถังรถครับผมอันนี้ผ้าภายในเนียนๆกิ๊บๆเลยจะให้สวยๆทุกคันครับผมผลงานสวยๆอีกคันครับฝากไว้อีกหนึ่งผลงานครับผม